ยังยั่วยำอำพันแต้มแต่งแก่งสังสรรค์พรึกพรื้นเสริมนินเด่นแปรผันไม้งามตามนายตะพดเฉิดพรานพรายเฉกสร้างเพียงงามท่านเจ้าขอรับท่านเจ้าขอรับกระผมทำมงกุฎดอกไม้มาให้ท่านเจ้าละต้องเหมาะกับท่านเจ้าแน่ๆเลยขอรับข้ากระผมมีนามว่าอำพันธ์ขอรับข้าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประดับหาใช่สู้ไม่แต่ว่าถ้าเป็นความปรารถนาของท่านเจ้าแล้วล่ะก็ข้ากระผมก็จะสู้เพื่อท่านเจ้าขอรับ